ตัวพอเนี้ยอุปกรณ์กระดาษคัตเตอร์สีโปสเตอร์ลูกกันน้ำฟองน้ำพริกหวานข้าวโพดมะเขือมื่นคือกระเจี๊ยบเขียวนั่นเองแล้วก็ผักกาดขาว